1ปัญหาใหญ่ครับสำหรับเราครีเอเตอร์ในการใช้โรนินเพื่อที่จะ tracking วัตถุนะฮะโดยเฉพาะผมเองอยู่ในสายวงการถ่ายทำที่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของออโตโมทีฟหรือว่าการถ่ายทำรถยนต์หรือบางคนอาจจะใช้อุปกรณ์นี้สำหรับการถ่ายคนนะฮะในการใช้งานเนี่ยผมเชื่อว่าฟีเจอร์ในการ tracking คือการที่เราจะทำให้วัตถุตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางและให้กล้องมันหยุดอยู่ตรงนั้นและเราต้องเดินจะแพนบ้างแหละไปมุมซ้ายมุมขวาอะไรเงี้ยเราต้องใช้พละกำลังหรือว่าต้องมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงเพื่อที่จะให้ได้ภาพอย่างที่ต้องการครับแต่บอกเลยว่าใน RS5 หรือว่า DJI Ronin รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็จะมีรุ่น RS4 การอัปเกรดในรอบนี้ครับจากตระกูลของซีรีส์ RS4 ให้กลายมาเป็น RS5 หรือ RS5 เนี่ยมีการกระโดดขึ้นมาหลายจุดครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังและจะมาถ่ายทอดว่าหลังจากที่ได้ลองทดสอบใช้งานแล้วตัวเนี้ยเขามีความโดดเด่นอย่างไรบ้างใครที่จะเหมาะสมในการอัปเกรดให้มาใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับให้ดูกันก่อนนะฮะสำหรับตัวกล่องของเขาเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับตัว DJI Ronin หรือว่า DJI RS ในซีรีส์ก่อนหน้านั่นแหละแต่ก็จะมีโลโก้ที่จะบอกว่าตรงนี้นะฮะว่าเป็นชื่อรุ่นนะ RS5 แล้วก็เซตนี้เองจะเป็นเซตคอมโบซึ่งตัวกล่องก็จะมีรูปเนี่ยอันนี้อยู่ด้านหลังกล่องเขาจะเป็นรูปด้านหลังอยู่ด้านหน้าเขาก็จะเป็นรูปที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับและที่สำคัญถ้าหากว่าเราพลิกมาด้านหลังนะครับจะมีมุมล่างซ้ายค่อนข้างที่จะสะกิดเขาเรียกว่าสะกิดหรือว่าดึงดูดสายตาเพราะว่ามันมีรูปรถเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันคืออะไรน่าสนใจใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าให้กันได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับตัวกล่องก็จะเห็นประมาณนี้ภายในนะครับก็จะมีกระเป๋าให้ด้วยนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาดูก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังข้างๆกล่องนะฮะก็จะเป็นตัวกิมบอลนะครับกิมบอล1ตัวคือบริเวณเซตนี้นะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่า Electronic Briefcase Handle อันเนี้ยโดดเด่นมาใหม่เช่นเดียวกันแล้วมีประโยชน์มากๆนะครับมีตัวแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานมากขึ้นแถมชาร์จเร็วขึ้นด้วยหลายเท่ามีขาตั้งซึ่งรอบนี้ขาตั้งเป็นแบบนี้เลยกางออกครั้งเดียวนะฮะหรือว่ากางออกข้างเดียวมันจะออกทั้ง3ข้างอันนี้ถือว่าดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญในเซ็ตคอมโบเนี่ยเขาจะมีตัวโมดูลตัวนี้มาให้ด้วยนะครับนี่คือตัว Radar Tracking นะครับนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่นพวกสาย USB-C นะครับ C-to-C ที่เป็นแบบสายตรงความยาว30เซนแล้วก็สายที่เป็น L shape ของ USB-C เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้สำหรับตัวกล่องเองนะครับก็จะเป็นตัวนี้มันเป็นกระเป๋าที่คล้ายๆของ Ronin ในซีรีส์ก่อนหน้าแหละไม่ได้เขียนว่า RS5 หรืออะไรแต่อย่างใดนะครับมันก็คือคำว่า DJI Ronin ที่มีนูนๆอยู่ตรงนี้ลักษณะเหมือนกันเลยไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีช่องเก็บอุปกรณ์นะครับใส่ให้พวกสายคอนเน็กต่างๆอุปกรณ์ที่จำเป็นมีให้หมดนะครับแล้วก็มีเอกสารแนะนำการใช้งานด้วยซึ่งเราสามารถสแกนเข้าไปเพื่อที่จะดูวิธีการใช้งานก็จะอยู่ตรงนี้วิธีการเซตอัพวิธีการตั้งค่าหรือ learning อะไรเกี่ยวกับตัวการใช้ Ronin RS5 นะฮะหรือว่า DJI RS5 ตัวนี้สามารถดูจากเอกสารประกอบนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขามีให้และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือก่อนใช้งานเนี่ยคุณจะต้อง activate ตัว RS5 ก่อนนะเขาจะข้ามการ activate ได้5ครั้งสามารถทำการ activate ได้เลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูตัวอุปกรณ์แล้วก็การเซตอัพกันก่อนนะครับต้องบอกว่า DJI RS หรือว่า DJI Ronin เนี่ยเขาจะดีไซน์มาสำหรับผู้ใช้งานต้องบอกว่าระดับผมว่า Content Creator หรือว่ามือแบบสมัครเล่นขึ้นไปจนถึงมืออาชีพนะครับที่อยากจะใช้งานและอยากจะได้ฟุตเทจที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าทำให้ผู้ใช้งานที่เป็นโซโล่ครีเอเตอร์นะฮะสามารถใช้ประโยชน์ได้เพราะว่าเดิมทีเนี่ยการที่จะใช้ DJI Ronin คู่กับกล้องเราอาจจะต้องมีคนถือกล้องให้มาดูมอนิเตอร์หลังกล้องนะครับจะ move ไป move มาเดินนั้นก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่รอบนี้บอกเลยว่า Solo Creator คุณเนี่ยน่าจะเหมาะกับตัวนี้มากๆวิธีการง่ายๆที่ติดตั้งเข้าไปตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เขาก็จะมีสถานะที่แสดงอยู่ตรงนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ที่ผมบอกไปว่าเขาสามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นสูงสุดถึง14ชั่วโมงรุ่นก่อนหน้าครับในรุ่นซีรีส์ RS4 Pro ที่ผมใช้ก็จะใช้ได้สักประมาณ12ชั่วโมงถ้าหากว่าชาร์จเต็มแล้วก็ตัวนั้นเนี่ยจะสามารถชาร์จเร็วสูงสุดของเขานะ
ถ้าเป็น RS4 Pro จะอยู่ที่ 1.5 ชั่วโมงแต่ตัวนี้ครับใน RS5 จะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นแบตใหญ่ขึ้นชาร์จเร็วขึ้นเพราะว่ารองรับการชาร์จอยู่ที่ระดับ65วัตต์ถ้าเป็นตัวล่างกว่านั้นนะครับที่เป็น RS4 ธรรมดาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาการชาร์จมากกว่า2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับอันนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวตัวเนี้ยเอาง่ายคือชาร์จเร็วขึ้นแบตอึดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สวมใส่ตัวนี้เข้าไปกับตัวโรนินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งอันนี้ผมชอบมากเลยนะทีมโปรดักชันของผมก็บอกชอบเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เราจะวางตั้งเดิมทีเราจะต้อง1 2 3 ครั้งแต่นี่คือเรากางทีเดียวเลยปึ้งแล้วก็วางลงอย่างนี้ได้เลยนะครับส่วนอุปกรณ์ก็จะมีพวก Quick Release Plate นะครับมีให้เหมือนเดิมนะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆระบบ Auto Lock ยังมีให้เช่นเดียวกันสำหรับตัวนี้นะครับที่เราจะเซตอัพตัวกิมบอลต่างๆนะนี่หลักการเซตอัพกิมบอลก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากอันนั้นทั่วๆไปแล้วก็สิ่งที่ผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ยของ RS5 สิ่งที่เสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีตัวนี้ครับตัวนี้คุณอาจจะเคยเห็นละในตอนที่เปิดตัว RS4 mini แล้วมีอุปกรณ์เสริมที่เป็นตัว tracking ตัวนี้ก็จะเป็น radar tracking นะครับซึ่งจะมีการยิงแสงออกมาแล้วก็จะมีภาพออกมาด้วยนะแล้วตัวเนี้ยเขาจะสามารถติดตั้งเข้ากับตัวนี้ได้เลยกับตัวกิมบอลได้เลยเป็นแมกเนตนะคุณผู้ชมคือเราจะบีบตรงนี้ออกมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นคล้ายๆบีบคลิปหนีบนะครับแล้วก็เราจะใส่คือถ้าใส่ผิดทางมันก็จะไม่ดูดเต็มที่นะมันจะดันกันออกมันจะไม่ลงตำแหน่งดังนั้นถ้าหากว่าเราใส่ให้มันถูกมันก็จะดูดกรึบเข้าไปเลยแบบนี้นะครับอันนี้คือติดตั้งเรียบร้อยเลยถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าคุณจะต้องมีอะแดปเตอร์มาเสียบผ่านพอร์ต USB ก่อนแล้วค่อยเสียบตัวนี้เข้าไปแต่ใน RS5 ตัวนี้เนี่ยเราเสียบกรึบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆถามว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างการ tracking ก่อนหน้านี้เขาจะใช้ได้เฉพาะ human หรือว่าบุคคลเท่านั้นอันอื่นๆจะไม่ได้แต่ถ้าใน RS5 ตัวเนี้ยเขาจะสามารถ track ได้1แหละรถยนต์อันเนี้ยถือว่าตอบโจทย์สำหรับ Content Creator สายยานยนต์มากๆเพราะว่าเขาจะ detect เขารู้แล้วว่ามันเป็นรถและเราสามารถสั่ง tracking ได้แล้วตัวโรนินเนี่ยมันก็จะหมุนไปเองตามทิศทางที่แบบสมมุติว่าเราถ่าย rolling เนี่ยเราก็ถือเอาไว้แล้วกล้องมันก็จะแพนตามที่ tracking ได้เหมือนใครที่เคยใช้ DJI Osmo Pocket ตัวนั้นก็ถือว่ามีความสะดวกมากๆคนก็ได้รถก็ได้ที่เพิ่มขึ้นมาสัตว์เลี้ยงก็ได้หรือว่า Object วัตถุก็ได้นะครับอะไรที่เราจะสามารถลากนะครับคล้ายๆเอาความสามารถของโดรน DJI พวก Mavic มาใช้ของ Osmo Pocket 3 มาใช้คือเป็นหลักการเดียวกันในการ tracking ตัวนี้ก็มาอยู่ในตัว Ronin ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่ผมชื่นชอบสิ่งที่เขาเสริมขึ้นมาในรุ่นก่อนๆที่จะไม่มีนะครับก็คือตัวนี้ครับที่ให้เราสามารถหมุนได้หมุนเพื่อปรับแกนอย่างเช่นตัวนี้เราอันล็อกแบบนี้เราสามารถที่จะหมุนเพื่อให้ตัวนี้มันเคลื่อนมาได้แบบนี้เดิมทีถ้าหากว่าเราจะปรับให้มันมาข้างหน้าหรือว่าถอยหลังใช่ไหมเราต้องดึงอย่างเงี้ยดึงออกมาข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็ดันกลับไปแต่ตัวเนี้ยเราจะหมุนพอหมุนเสร็จปุ๊บมันก็จะมีขีดคล้ายๆไม้บรรทัดก็จะบอกเลเวลระดับดูง่ายๆเลยนะครับแกนนี้ก็มีนะครับแกนอยู่ตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกันเนี่ยเราอันล็อกตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็หมุนแบบนี้เห็นไหมเขาก็จะเคลื่อนมาแบบนี้แล้วก็แกนนี้เองนะครับก็สามารถปรับได้นี่ที่จะทำให้ตัวฐานกล้องมันสูงหรือว่ามันต่ำอันเนี้ยก็สามารถทำได้เลยง่ายๆและอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์ของตัวนี้เลยก็คือเดี๋ยวผมขอยกให้ดูส่วนนี้นะครับนี่ส่วนนี้เขาเรียกว่าตัว Quick Release อีกอันนึงในการที่จะเปลี่ยนจากแนวกล้องที่เวลาเราวางกล้องมันก็จะเป็นแนวนอนปกติใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราจะทำเป็น vertical เนี่ยตัวนี้จะเป็นการออกแบบรูปแบบใหม่นะใน DJI RS4 นะฮะเขาจะถอดอีกรูปแบบหนึ่งแต่ตัวเนี้ยมันจะมีตัวปุ่มนี้ครับสำหรับการหมุนอันนี้หมุนเพื่อให้มันล็อกก่อนนะครับแล้วถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนจากแนวนอนให้เป็นแนวตั้งนะครับก็คือให้คลายออกจนสุดแบบนี้แล้วกดเข้ามานะครับกดลงไปแบบนี้ครับแล้วตัวนี้สลักตัวนี้มันจะถอดออกได้นี่ครับเนี่ยมันจะกดตรงนี้นะครับซึ่งถ้า RS4 มันอยู่ข้างหน้าแต่ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านที่เดียวกันกับที่ตัวล็อกเห็นไหมก็จะล็อกแบบนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำให้เป็นแนวตั้งเป็นประมาณแบบนี้นะครับเราก็จะทำให้ตัวกล้องนั้นไปในทิศทางแบบจากนอนนี้แล้วก็เอียงมาก็จะถ่ายเป็นแนวตั้งได้นะครับอันนี้คือส่วนที่มันแตกต่างแล้วก็
เพิ่มการใช้งานที่ทำให้มีความสะดวกสำหรับเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับมาเสริมอีกอันนึงครับถือว่าเป็นไฮไลท์ผมรู้สึกชื่นชอบตัวนี้มากนะครับถ้าหากว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆมันคือรีโมทครับรีโมทคอนโทรลหรือว่าจอยสติ๊กปกติเวลาที่เราจะควบคุมเจ้าโรนินใช่ไหมเราจะใช้จอยสติ๊กตัวนี้ในการคุมนะในการเปลี่ยนโหมดในการสั่งเรคคอร์ดจะสามารถทำอยู่ตรงนี้แล้วถ้าหากว่าเราใช้งานมาในทิศทางรูปแบบเนี้ยการถือมันก็จะไม่ค่อยสะดวกเราก็จะต้องมาจับแบบนี้แล้วก็จะมาทำอย่างนี้ทั้งที่เราจะต้องเอากล้องให้มันอยู่ตรงนี้มันรูปแบบการจับมันแปลกๆนะครับมันก็จะเหนื่อยนะแล้วตรงนี้ครับเขาจะมีพอร์ตที่อยู่ด้านนี้ซึ่งเป็นพอร์ตคอนเนคเตอร์และตัวนี้แหละที่จะเป็นอุปกรณ์ที่จะมาเสริมแล้วก็ช่วยมันเป็นได้ทั้งกริปสำหรับการจับถือแล้วก็เป็นตัวรีโมทคอนโทรลด้วยสวมเข้าไปแบบนี้นะนี่เสียงดังคลิกด้วยนะคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถล็อกได้เลยถ้าหากว่าเราจะถอดออกแล้วก็คลายน็อตครับแล้วก็จะมีสลักด้านล่างครับมันจะให้เราดันนะครับดันออกมาด้านนอกนะแล้วก็จะถอดออกอย่างนี้ได้เลยนี่ครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปใหม่เนี่ยจะดังกริปเนี่ยจะล็อกอยู่ละแต่นี้จะไม่หลุดแล้วเราก็หมุนเข้าไปให้มันแน่นๆแล้วส่วนนี้เองครับเราก็จะปรับองศาได้นะว่าเราจะให้เอียงมากหรือเอียงน้อยเท่าไหร่ก็จะอยู่ประมาณนี้นี่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือได้แบบนี้เลยคุณจะถืออย่างนี้ก็ได้หรือถ้าหากว่าคุณจะทำแบบถ่ายแบบเมื่อกี้ใช่ไหมเดิมทีที่คุณจะต้องจับอย่างเงี้ยคุณก็จับอย่างนี้ได้เลยมันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะครับและที่สำคัญครับตัวนี้เองเขาจะมาพร้อมจอยสติ๊กสำหรับการคอนโทรลเนี่ยเราใช้ปุ่มตัวนี้เลยในการที่จะคอนโทรลได้ทำให้ตัวกิมบอลของเราเนี่ยหมุนไปซ้ายไปขวาขึ้นลงได้หมดเลยหรือว่ากด Record จากตรงนี้เลือกโหมดได้จากตรงนี้แล้วก็ล็อกนะครับสั่งล็อกอะไรได้จากตรงนี้หรือทำการรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยผ่านอันนี้เลยเหมือนเอาเซตนี้ครับขึ้นมาอยู่บนจุดนี้อีกมันจะสะดวกมากเวลาที่แบบยืนขึ้นแล้วก็แบบถ่ายมุมต่ำถ่ายมุมต่ำอย่างนี้ไปได้เลยคุณก็จะเดินอย่างนี้ได้เลยแล้วก็คุณก็จะดูนะครับคุณจะติดจอเพิ่มตรงบริเวณโซนนี้ก็ได้หรือหามือถือมาใส่ก็ได้แล้วแต่เขาก็จะมีที่เมาส์ให้นะครับอันนี้ถือว่าสะดวกมากเท่าที่ผมได้ลองผมมองว่ามันสะดวกมากๆนะครับในการที่จะทำให้การถ่ายในมุมแต่ละมุมนั้นเขาเรียกว่ามีความง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คราวนี้มาดูหลังจากที่เซตอัพกันบ้างครับขวามือคือตัวใหม่นะครับ RS5 เราจะเห็นโลโก้ที่อยู่ด้านข้างของเขานะว่าจะเขียนเป็น5 Ronin ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเซตอย่างที่ผมบอกนี่ขาตั้งนะอันนี้คือข้อดีนะปึ๊บเปิดทีเดียวกลาง3ขาขึ้นมาส่วนของเก่านี่คือ RS4 Pro โหอันนี้คือยังไม่ได้ใส่กล้องนะผมว่ายังหนักไล่ๆกับที่เราใส่ตัวกล้องเข้าไปแล้วด้วยซ้ำตัวนี้ขาตั้งที่เห็นความต่างกันเลยเห็นไหมเนี่ยเราจะต้องดึงทีละอันออกมามันก็จะกลายเป็นแบบต้องเสียสเต็ป3 สเต็ปนะครับแล้วก็พวกแฮนเดิลเห็นไหมตัวที่ถืออันเนี้ยจะไม่มีตัวจอยสติ๊กแต่ตัวนี้จะมีจอยสติ๊กให้แล้วก็ที่หมุนเองตัวนี้เราจะต้องมาทำงี้แล้วก็เลื่อนเอาด้วยมือแบบนี้แต่ของ RS5 เราจะหมุนได้เลยอันนี้เป็นส่วนที่มันแตกต่างคราวนี้เดี๋ยวพาลองเล่นฟีเจอร์กันก่อนละกันนะครับว่า RS5 ของตัวนี้มีความโดดเด่นอย่างไรบ้างนี่เป็นเซตที่ติดตั้งเรียบร้อยตัว Electronic Handle ตัวนี้นะฮะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ติดตั้งตัวนี้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมเซตอัพตัวบาลานซ์ของกิมบอลเรียบร้อยคือการเซตอัพเนี่ยผมว่ามันง่ายขึ้นมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกตัวหมุนเนี่ยทำให้เราปรับองศาหรือว่าปรับระยะของแต่ละแกนเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายลดระยะเวลาในการเซตอัพได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวระบบออโต้ล็อกยังมีเช่นเดียวกันเนี่ยปึ๊บอันนี้กดออโต้ล็อกนะครับออโต้ล็อกแล้วก็มันก็จะไม่หมุนละแล้วถ้าหากว่าเราจะกดปิดปึ๊บเราดูว่าเขาจะพับยังไงนี่เขาจะพับอยู่ในรูปแบบนี้นี่คือเวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้วอยากจะพักพอเวลาสั่งกดปิดแล้วมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้ส่วนถ้าหากว่าเราจะกดเปิดใช้งานกดค้างเอาไว้ปึ๊บสแตนบายพร้อมใช้งานนี่จะรูปแบบไหนก็ได้เลยอันนี้ชอบมากส่วนที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งในรอบนี้นะครับตัวจอ LCD เนี่ยมันจะมีด้านขวามือสุดเห็นไหมที่มันจะขึ้นสีส้มๆสีแดงๆนะครับคือถ้าสมมติว่าเราทำอะไรรวดเร็วเกินไปอะไรเงี้ยมันก็จะบอก
อยู่ตัวนี้คือเป็นแกน Z ในการที่จะเหมือนสอนอะว่าเราเดินเร็วไป move แบบเคลื่อนที่ไม่ค่อยโอเคนะครับตัวนี้ก็จะมีอินดิเคเตอร์ในการบอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เองเขาจะมาพร้อมหน้าจอด้วยนะครับนี่จะเกี่ยวข้องกับระบบ tracking ซึ่งมาพร้อมโมดูลตัวนี้นะฮะผมให้ทุกคนดูอย่างนี้แล้วกันให้ดูด้านหน้าก่อนคุณจะเห็นสัญลักษณ์สีแดงๆอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือโซนของด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นสีแดงเช่นเดียวกันเนี่ยโซนด้านหลังนะฮะเป็นสีแดงแบบนี้เพื่อบอกสัญลักษณ์นะครับแล้วก็การใช้งานทำอย่างไรในระบบ tracking เนี่ยวิธีการใช้งานง่ายๆถ้าสมมติว่าเราเป็นโซโล่ครีเอเตอร์นะครับไม่มีใครอยู่หลังกล้องแล้วเราอยากจะ activate นะครับเราก็แค่ทำมืออย่างนี้ปึ๊บมันจะเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวนะเพื่อบอกให้รู้ว่าระบบ tracking ยังทำงานอยู่แต่ถ้าสมมุติว่าทำนี้มันจะกลายเป็นสีแดงผมจะให้ทุกคนได้เห็นนะผมจะต้องวิ่งไปตรงนี้นี่เห็นไหมว่ามันจะเป็นสีเขียวแล้วมันจะ tracking เวลาที่ผมเดินเห็นไหมแบบนี้ได้เลยปึ๊บนะครับอันเนี้ยเราตั้งการแพนให้เป็นแบบ PF หรือว่า pan follow นะครับมันจะไม่ก้มมันจะหมุนด้านข้างอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นเปลี่ยนโหมดรูปแบบอื่นนี่ครับมันก็จะก้มให้ด้วยอันนี้อยู่ที่ว่าเราจะปรับรูปแบบไหนนะครับนี่ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราจะทำการรีเฟรมนะผมจะลองตั้งแบบนี้ให้ดูปึ๊บแล้วก็รีเซนเตอร์เพื่อให้กล้องหันมาทางผมแบบนี้ผมจะสั่งปึ๊บเพื่อให้เขาแทร็กปึ๊บแทร็กแบบนี้เห็นไหมมันก็จะตามแล้วก็ถ้าผมอยากจะรีเฟรมผมทำอย่างนี้มันจะขึ้นเป็นสีเหลืองนะมันจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองแล้วผมก็จะมูฟได้แล้วผมก็จะทำต่อนะครับเพื่อให้มันตามต่อผมก็จะอยู่ในจุดที่ต้องการเพราะว่าถ้าณตอนนั้นคือเขาจะทำให้มันอยู่ในเซ็นเตอร์อันนี้คือวิธีการใช้ตัวระบบ tracking ซึ่งทำได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ไกลนะครับระดับประมาณ10เมตรก็จะดีสำหรับการที่จะทำการ control ในการ tracking วัตถุโดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นการถ่ายทำรถยนต์หรือว่าการถ่ายทำคนที่มีการเคลื่อนไหวถ้าหากว่าเรากลัวจะหลุดโฟกัสหรือว่าหมุนตัวโลนินของเราไม่ทันเนี่ยก็จะใช้ตัว tracking หรือเราจะใช้รูปแบบนี้ได้เลยอยู่ด้านหลังจอตรงนี้เราก็สามารถที่จะลากให้ไปในวัตถุนี้เขาก็จะแท็กเห็นไหมว่ามันจะแท็กเองปึ๊บผมก็จะเคลื่อนอย่างนี้ตัว RS5 มันก็จะหมุนตามซึ่งก็จะทำให้มันแท็กตรงกลางที่เป็นโคมไฟเอาไว้อยู่นะเราจะยกเลิกก็ใช้ตัวนี้ได้สำหรับการเชื่อมต่อกับกล้องนะครับตัวนี้เขาจะสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ผมไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสาย USB-C ระหว่างตัวกล้องอันนี้เราใช้ของ Sony นะครับเดิมทีเราจะต้องต่อสายเนี่ยเข้ากับตัวฐานของตัวโลนินนะครับมันจะมีช่องเสียบอยู่แถวๆนี้นะครับซึ่งเป็นการต่อระหว่างโลนินให้เข้ากับตัวกล้องแต่รอบนี้ครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นคือเอาตัวกล้องเนี่ยคุยกับตัวนี้ได้เลยคุยกับตัวโลนินนี้ได้เลยนะครับพอเราคอนโทรลเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมในแอปพลิเคชัน Ronin แอปพลิเคชัน DJI Ronin ตรงนี้ครับเขาจะสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ควบคุมตัวกิมบอลนี้ได้และเขาจะสามารถคอนโทรลให้มันหมุนได้ด้วยนะผ่านตัวนี้ถือว่าเป็นจอยสติ๊กยกตัวอย่างเช่นผมจะใช้ในการจัดการตัวนี้มันจะมีโหมดที่ชื่อว่า Create นะครับอยู่มุมบนนี้แล้วก็ผมจะใช้เป็นจอยสติ๊กจอยสติ๊กผมสามารถคอนโทรลจากตัวนี้ได้เลยเห็นไหมเพราะผมเอามือถือเนี่ยในการควบคุมได้ขึ้นลงได้เลยประมาณนี้ผมจะปรับให้เขาทำถ่ายพาโนรามาทำ tracking หรือใช้เป็น Force Mobile นะครับคือคุณอาจจะเอาตัวเนี้ยไปตั้งไว้บนขาตั้งกล้องนะครับหรือว่าคุณจะถืออย่างนี้ก็ได้แล้วก็หมุนตามแบบนี้คอนโทรลก็ได้เป็นจอยสติ๊กแต่ว่าใช้ตัว Gyroscope ของสมาร์ทโฟนในการควบคุมนี่อันนี้ก็เชื่อมต่อผ่านไร้สายได้เลยอุปกรณ์ตัวนี้ครับ RS5 เนี่ยรองรับกล้องหลายยี่ห้อก่อนหน้านี้จะรองรับแค่ Sony กับ Canon แต่รอบนี้เพิ่มขึ้นมาคือ Panasonic แล้วก็ Fuji ถ้าใครใช้2กล้องนี้แล้วก็อยากทำงานร่วมกับตัวนี้ถือว่าทำได้เลยอันนี้ก็จะดีในแง่ของการที่สามารถปรับพวกโหมดคุณจะปรับโหมดเป็น PTF ก็ได้นะครับ Pan Tilt Follow นะครับหรือว่าคุณจะปรับให้เป็นโหมดที่ข้างๆตรงนี้นะเป็น FPV หรือเป็น Pan Follow ธรรมดาก็ได้นะครับ
เราก็จะเห็นสถานะในตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ดูแบตเตอรี่ได้แล้วก็ดูสถานะของกล้องได้ด้วยว่ากล้องตัวนี้ปรับชัตเตอร์สปีดปรับค่า f อะไรสามารถทำได้นะครับและอีกอันนึงถ้าหากว่ามันก็จะมีโจทย์อยู่ว่าที่พวกผมเวลาใช้ถ่ายงานเนี่ยหลังๆมาพวกผมจะใช้ตัว DJI Osmo Pocket ในการถ่ายเนาะแล้วก็จะมีบางครั้งที่จะใช้ rig ขนาดใหญ่แล้วก็ติดตั้งตัว RS เนี่ยเข้าไปนะฮะตัวนี้เนี่ยมันก็จะดีตรงที่เราสามารถสมมติว่าถ่ายนอกตัวรถถ้ากรณีที่ไม่ติดหลีกนะเพราะบางครั้งเวลาที่พวกเราถ่ายเราก็จะถ่ายแบบมุมนี้บ้างนะครับหรือมุมนี้บ้างหรือบางทีเราอาจจะใช้เวอร์ชั่นแบบนี้บ้างปึ๊บนี่เพื่อให้อยู่แบบนี้แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับเราสามารถที่จะดูจอจากจอกล้องก็ได้หรืออุปกรณ์เสริมตอนนี้ก็ได้แล้วตัวนี้ที่มันดีเพิ่มเติมคือมันมีตัว tracking ใช่ไหมที่เป็นโมดูล tracking ตัวนี้ครับมันก็จะแท็กตัวรถเราสามารถที่จะถืออย่างนี้ได้เลยถืออย่างนี้แล้วตัวนี้มันจะแท็กกิ้งตามเองอันนี้ก็จะง่ายในกรณีที่แบบว่าเราไม่ต้องหมุนไม่ต้องคอยหมุนนี้ตามนะฮะอันนี้ in case ว่าเราไม่มีอะไรมาแบบเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็เวลาที่พวกผมจะใช้นะคือมันง่ายในตรงที่มันสามารถเพิ่มฟีเจอร์ tracking ได้คล้ายๆกับฝั่งของ Osmo Pocket แต่ว่าเราจะไม่สามารถมอนิเตอร์ตัวเนี้ยว่ากล้องของเราตอนนี้เห็นอะไรอยู่เฟรมตอนนี้มันอยู่ที่ไหนอันนี้ความยากของมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแอปพลิเคชัน DJI Ronin ตัวนี้ไม่มีพรีวิวสำหรับการที่จะส่งภาพออกมาให้เราเห็นดังนั้นผมก็เลยลองคิดโซลูชันว่าก็อาจจะต้องใช้สมาร์ทโฟน2ตัวสมมุติเราเอาตัวนี้ไปเมาส์ไว้กับริกที่อยู่ด้านนอกของตัวรถนะครับโดยที่ไม่มีคนคอนโทรลหรือว่าไปยุ่งเพราะว่าเราจะฟิกซ์เอาไว้เราก็จะใช้ตัวแอปพลิเคชัน DJI Ronin นี่แหละในการคอนโทรลเพื่อที่จะดูว่าให้หมุนไปทิศทางไหนนะครับแล้วก็อาจจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งเราอาจจะใช้แอปพลิเคชันของ Sony หรือว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยคอนโทรลไปหาตัวนี้เพื่อเอาภาพมาแสดงว่าตอนนี้เราเห็นเป็นมุมไหนอยู่น่าจะใช้รูปแบบประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าแอปพลิเคชันนี้เขารองรับการยิงภาพออกมาด้วยน่าจะครบพร้อมนะฮะแต่ก็นั่นแหละว่ามันอาจจะไปขัดกับ DJI Transmission หรือเปล่าเขาก็เลยไม่ทำฟีเจอร์นี้ออกมานะฮะมันก็เลยอาจจะไม่ครบดังนั้นอย่างน้อยต้องมีอุปกรณ์2อุปกรณ์คือสมาร์ทโฟน2ตัวถึงจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้แต่ผมเชื่อว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์การทำงานด้านข้างเยอะชอบมากๆอย่างเช่นตัวนี้มันเซตอัพเร็วแล้วก็การบาลานซ์กิมบอลนี่ทำได้ค่อนข้างเร็วมีตัวจับตัวนี้แล้วก็ตัวมอเตอร์เองมีพละกำลังที่ดีขึ้นถึง 50% ในแง่ของแรงบิดนะฮะทำให้เวลาที่เราออกไปทำงานเวลาถ่ายรถอะไรเงี้ยมันก็จะต้านพวกแรงลมได้ค่อนข้างดีอันเนี้ยผมว่าเหมาะกับคนกลุ่มนี้ค่อนข้างมากนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลองใช้งานตัว DJI RS5 ตัวนี้ในเซตคอมโบนะผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเซตที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับที่อยากจะยกระดับการทำงานของคุณนะคุณสามารถไปประยุกต์กับหลากหลายงานไม่ว่าคุณจะถ่ายทำในสตูดิโอก็ตามหรือว่าถ่ายทำเอาท์ดอร์พวกเราถ่ายรถอะไรเงี้ยผมว่าใช้เวอร์ชันแบบนี้ก็จะง่ายมากๆเวลาที่เราจะถ่ายให้มันแบบขนานหรือว่าถ่ายต่ำๆรถเราจะไม่ต้องแบบก้มดูแบบนี้แล้วไม่ต้องทำอะไรแบบนี้แล้วหรือว่าถืออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องถือมือนึงถือตรงนี้แล้วมือนึงต้องมาคอนโทรลที่บริเวณจอยสติ๊กเพราะว่าเราสามารถทำอย่างนี้แล้วก็คอนโทรลอย่างนี้ได้เลยนะครับถ้าหากว่าคุณมีจออีกคุณก็จะดูจากตัวนี้ออกมานะครับอาจจะมีอุปกรณ์เสริมนะฮะอย่างเช่นตัวนี้ผมอาจจะมีอุปกรณ์เสริมยกตัวอย่างเนี่ยผมก็จะติดเข้าไปแล้วก็เอามือถือมานะครับแล้วก็มือถือก็จะดูแล้วก็ผมก็จะทำอย่างนี้ได้เลยนี่ง่ายๆสบายๆเลยแล้วก็สามารถล็อกได้แล้วเดินเป็นออร์บิทนี่สบายๆได้เลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับในตัว RS5 ของ DJI รอบนี้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับน่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่29เป็นต้นไป29มกราคมเป็นต้นไปคุณสามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเพจของ DJI Experience Store นะครับหรือว่าอาจจะไปเยี่ยมชมในศูนย์ของ DJI Experience Store ทั่วประเทศนะครับที่เขามีให้หรือร้านตัวแทนจำหน่ายอื่นๆนะครับก็ยังไงใครที่อยากจะอัปเกรดเพราะตอนนี้พวกผมที่มีอยู่มีหลายเซตมากตั้งแต่ RS2 น่าจะเป็นซีรีส์ Pro ด้วยมั้งที่เราซื้อมาแล้วก็ใช้งานและสมบุกสมบันมากใช้มานานมากเป็นอุปกรณ์จำเป็นในการทำงานและมา RS3 mini นะครับตัว RS3 mini ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยเยอะตอนนั้นเราไม่ได้อัปเกรดมาเป็นตัว Pro แล้วก็เราก็กระโดดมาเป็นตัว
RS4 Pro ก็มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน2เซตใช้งานก็สมบุกสมบันเช่นเดียวกันช่วยให้พวกเราทำงานถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะครับโดยเฉพาะวิดีโอในการถ่ายทำรีวิวรถยนต์อะไรพวกนี้มาให้พวกคุณได้ชมกันแบบสวยๆนะก็เป็นผลงานจากตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัว RS5 นะครับตัวนี้ที่เพิ่งมาเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแกดเจ็ตที่ทำให้ทีมงานโปรดักชันของผมสามารถที่จะรังสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรายละเอียดของราคายังไงก็สามารถคลิกเข้าไปดูในลิงก์ได้เดี๋ยวผมเพิ่มเติมเอาไว้ให้นะครับคลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้สำหรับการพรีวิวเจ้า DJI RS5 ในเซตคอมโบอุปกรณ์สำหรับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ไม่ควรพลาดครับสวัสดีครับ